สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเรียนนะครับการใช้ modifier นะครับเพื่อทำงานกับ Boolean workflow แต่ว่ามันสามารถนะครับแปลงตัวอ็อบเจกต์ Boolean เนี่ยเป็น sub-D แบบออโต้และที่สำคัญนะครับมันยังเป็น workflow แบบ non-destructive นะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับ มันสามารถขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับอย่างที่เราต้องการนะครับและมันก็จะทำการ remesh นะครับให้อัตโนมัตินะครับเราไปชมวิดีโอกันได้เลยนะครับเราจะมาเริ่มต้นด้วยการเพิ่มลูกบาศก์เข้าไปนะครับ1ชิ้นเสร็จแล้วทำการ subdivide นะครับผมจะใช้ hardop แล้วก็ใช้ dice v2 ในการตัดนะครับเวลาตัดเนี่ยตัวช่องระหว่างกันเนี่ยมันจะเท่ากันทั้งหมดนะครับโอเคผมอันดับแรกผมจะทำการคัตนะครับโดยใช้บล็อกคัตเตอร์นะครับคัตอ็อบเจกต์ลงไปนะครับ คัดง่ายๆแบบนี้ไปเลยเสร็จแล้วเวลาถ้าเราอยากจะแก้ไข topology ให้มันดีเนี่ยปกติเราต้อง apply modifier ลงไปก่อนแล้วก็ทำการต่อเส้นใหม่แต่ว่า workflow นี้นะครับผมสามารถเพิ่มนะครับmodifier remesh เข้ามาได้เลยนะครับเซต method ที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็น sharp นะครับอาจจะเห็นว่าถ้าเป็นรูปทรงง่ายๆเนี่ยมันทำการ remesh ออกมาได้โอเค ออกมาได้ไม่ค่อยมีปัญหาและที่สำคัญนะครับเรานะครับสามารถขยับตัวคัตเตอร์นะครับไปมาได้นะครับได้อย่างอิสระแล้วมันก็จะ remesh ให้อัตโนมัตินะครับเมื่อเราเพิ่ม modifier remesh เข้าไปแล้วถ้าเราอยากจะเพิ่ม sub-D modifier เพื่อ smooth พื้นผิวมันนะครับเราต้องทำการเพิ่ม support edge ผ่านการใส่นะครับ bevel modifier ลงไปนะครับค่าที่ผมใช้ก็เป็น segment ที่2นะครับตัว profile นะครับ shape เป็น1นะครับ geometry นะครับ meter outer เป็น arc นะครับตัว amount เนี่ยก็คือความหนานะครับขนาดของนะครับตัว support edge นะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ sub-D modifier ลงไปเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับเราต้องกดนะครับที่ sub-D modifier pin to last เสมอนะครับเพราะในบางครั้งเนี่ยผมใช้เป็นของ hardop เนี่ยมันจะเรียง modifier ให้อัตโนมัติถ้าผมไม่ได้ไปเซตเนี่ยตัว sub division เนี่ยมันจะขึ้นไปข้างบนเวลาผมทำการคัดนะครับboolean ใหม่นะครับอ่าเราจะลองขยับนะครับนี่นะครับ ดูตรง wireframe นะครับมันจะ remesh ให้อัตโนมัติแล้วก็มันจะเพิ่ม support edge ให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนอกเหนือจากนี้นะครับเรายังสามารถคัดนะครับตรงเป็นรูปทรงอื่นอย่างเช่นวงกลมนะครับเวลาเราคัดวงกลมนะครับคำแนะนำของผมคือพยายาม matching นะครับตัวนะครับจำนวนเฟสนะครับให้ได้ใกล้เคียงกับตัววัตถุหลักนะครับ เพราะว่าอันนี้คือ1ปัญหานะครับเวลาถ้ามันไม่แมตชิงกันแล้วเนี่ยตัวเวลาซับดีเนี่ยมันจะเป็นคลื่นแบบนี้นะครับเพราะว่าระยะห่างระหว่าง Edge เนี่ยมันมีความชิดกันแต่วิธีแก้ไขนะครับมีอีก1วิธีก็คือเราสามารถมาที่ Remesh Modifier ได้แล้วก็ปรับตัวสเกลนะครับให้ต่ำลงนะครับ เมื่อต่ำลงแล้วเนี่ยตัวกระจายเนี่ยมันก็จะช่องว่างนะครับระหว่าง Edge เนี่ยมันก็จะมากขึ้นนะครับแล้วก็ความสมูทเนี่ยมันก็จะดีขึ้นอย่างเช่นผมยกตัวอย่างตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันดีขึ้นนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมปรับมาเป็นค่าเดิมก่อน สมมุติว่าผมอยากจะทำการ bevel นะครับตัวคัตเตอร์นะครับ
ตัวนี้อันนี้ปัญหาผมจะชี้ให้ดูนะครับถ้าผม bevel โดยเพิ่ม segment นะครับอ่าเพิ่มถ้าสมมุติเพิ่มเนี่ยแล้วความกว้างนะครับของเห็นไหมครับความกว้างของตัว bevel เนี่ยมันเล็กไปตัวมุมนะครับมันจะถูก bevel เข้าไปด้วยเพราะว่าเราเซตนะครับ angle เนี่ยไว้ที่30องศาเราสามารถปรับมาที่60ได้เพื่อลบแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยEdge distribution เนี่ยมันระยะห่างไม่เท่ากันตัวขอบเนี่ยมันจะดูไม่ธรรมชาติไม่สมูทนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราใช้ workflow เป็น remesh non-destructive แบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถกำหนดนะครับเส้นนะครับ edge เป็น weight แล้วก็เป็น vertex group เนี่ยเราจะกำหนดไม่ได้เพราะว่าเราต้อง apply Boolean modifier เข้าไปก่อนเพื่อให้มันได้ geometry จริงขึ้นมานะครับวิธีแก้ไขก็เหมือนเดิมนะครับเราสามารถนะครับลดสเกลให้มันลงมาได้นะครับ แล้วก็ร่วมกับการปรับนะครับตัวนี้เนี่ยตรงขอบเนี่ยมันก็จะสมูทขึ้นนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อจำกัดเวลาเราทำงานแบบ workflow non-destructive นะครับเพราะว่าเราต้องพึ่งการ setting ตัว modifier ตลอดนะครับเพื่อให้งานออกมาทั้งหมดเนี่ยภาพรวมออกมาดูดีที่สุดซึ่งในแต่ละมุมนะครับมันก็จะนะครับมีองศาที่แตกต่างกันนะครับจะทำการ bevel ตรงมุมนี้เราต้องเลือกนะครับจำนวน segment ในการ bevel ให้เหมาะสมเพื่อให้มันเคอร์ฟได้สวยนะครับก็จะทำการตัดเพิ่มให้ดูอีกนะครับ ในรูปแบบนี้นะครับถ้ามันเป็น Flat Surface เนี่ยที่เท่าที่ผมเช็กดูแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไรนะครับอาแต่ถ้ามันเป็น Curved Surface นะครับเราต้องพยายาม Matching นะครับดูตัวเส้น Wireframe เนี่ยให้มันดูเท่าๆกันเนี่ยเวลาเค r ิ e มันเค r ิ e โค้งเนี่ยมันก็จะดูเนียนกว่านะครับผมลองให้อีกหนึ่งอย่างแล้วกันคือการใช้นะครับ โหมด Union นะครับทำการจอยนะครับลองจอยดูจะเห็นว่ามันมีปัญหาเห็นไหมครับเราต้องเพิ่มต้องปรับ segment นะครับเพื่อให้มันออกมาดูดีที่สุดนะครับอันนี้จะไม่เพอร์เฟกต์แล้วอันเนี้ยเราต้องลองปรับ modifier ดูเพราะว่าเนี่ยมันมีการทำ bevel ใส่เข้าไปนะครับ เราต้องปรับ modifier และแล้วเวลาเราปรับนะครับมันจะไปเอฟเฟกต์กับที่จุดอื่นนะครับแล้วก็ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยมันเวลามัน remesh นะครับมันก็จะ remesh ออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไรนะครับเวลาขยับนะครับก็จะมีปัญหานะครับอันเนี้ยคือ1ข้อเสียของ workflow แบบ non-destructive นะครับยังไงเนี่ยลองนำไปปรับใช้กับงานของตัวเองดูนะครับเผื่อว่า workflow เนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์นะครับในการทำงานเพิ่มมากขึ้นอย่างน้อยนะครับมันก็สามารถ remesh ให้แบบออโต้ได้แต่
ถ้าเราไม่ได้นำไปทำงานพวกที่มันมีเป็นcurve surface เยอะๆเนี่ยผมคิดว่า workflow เนี่ยมันใช้ได้เลยแหละเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมากังวลเกี่ยวกับพวกพื้นผิวความโค้งที่จะโดนbevel modifier เข้าไปนะครับอ่ายังไงไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ